วัสดีครับสวัสดีFC พ่อแม่พี่น้องสุขคนครับโกอีสานพาแดกมาแล้วครับผมมื้อนี้ได้หัวหมูได้พี่น้องพอดีไปหัวหมูต้มนะพอดีไปตลาดไปพ่ออยู่ตลาดได้มาหัวหนึ่งพี่น้องกับขาสองขาอันนี้เป็นขาได้ครับมันอยู่ร่วมกันนะหัวนอนหวานวิวเลยต้มมาใหม่ๆพี่น้องหัวกับขากับผักกาดดองพี่น้องผักกาดดองกับหอมบัวดองสมผักนะสมผักบัวขั้นเองกับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินเอาไว้นี่เลยกับบรรยากาศดีฝากเจ้าหน้าที่พี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โกอีสานพาแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้ติดตามรับชมโกอีสานพาแดกบอกว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับที่คอยเตือนกำลังใจตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องขอเหนียวนะพี่น้องขอเหนียวจังหวะแบบโตมาเสียบๆกันครับกำลังดีพี่น้องหอดบริเต้าอยู่เอาไปกินหอนมันแสบเลยซื้อมากิโลละ80 บาทพี่น้องผมอยากไว้ไว้กับน้องมือแซ่บๆเนี่ยเป็นเนื้อบริเวณแก้มหรือว่าเนี่ย
ตัวมันห่อนมันหมดแล้วมันบ่ห่อนบัดนี้ก็สิเศร้าห่อนแล้วครับบัดห่อนคือเขาห่อนเนี่ยเขาพอไม่ได้เกี่ยวเขากันเล่านะครับ นี่แล้วเอามูลเหลือมาต้มบ้านเขาว่าน้ำมุนก็ถูกเข้าไปด้วย หล่นยังไงกัน
เป็นแก้มากไงพ่อมาเสียงผู้นำชุมชนประกาศพี่น้องพี่น้องว่าเล็บ มือเจ้ามือขี้หายพี่น้องว่าโอ้จักสิว่ายังไงพี่น้องมือคนมันนี่ตั้งเสือพี่น้องบ่นเบาไปแล้ว
เจอพี่น้องอาจจะมันปึ๊บเอามันคือเป็นจังซั่นบางเทื่อเหตุการณ์บ่คาดคิดมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องต้องขอโทษขออภัยจังได๋
ถือว่าผักบุ้งถือว่ามันเขาอยู่
ต้มหัวหมูกับขาหมูสองขาพี่น้องกินกับเจียวบรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องเขาก็เริ่มน้ำแน่แล้วล่ะมีน้ำมีหยังแน่อยู่เป็นแต่ได้เยี่ยวอยู่แต่ว่าเขาเพิ่นได้อพี่น้องเด้อมีเขาเพิ่นมันเป็นเขาบ้าโพดหรอกครับสำหรับคลิปนี้คือเขาเลยพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดำรวยๆทุกผู้ทุกคนครับนี่โกอีสานบ้านแดงขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม